หมอกยามเช้าข้าวกำลังออกรวงได้บรรยากาศเลยสวยมากเลยอะยามเช้าสวยมากเลยหมอกฟุ้งๆตามดอยดอกงามๆเนี่ยฝนเพิ่งตกไป2 วันห่างไป3-4 อาทิตย์ดอกนี้อย่างงามแท้อยู่ข้างบนแล้วก็มีดอกเล็ก2 ดอกต้นดอกหนึ่งข้างล่างนี่ดอกนึงเห็ดมันออกตามฝนนะคะมันก็ออกตามฝนดอกนี้สวยจะขึ้นลาไม่ได้คือใดอยู่ยังได้อยู่มีดอกหนึ่งอย่างงามแท้อุ้ยดอกนี้ขายใหญ่มาก3 ดอกอุ้ยงามแท้เนี่ย3 ดอกติดกันเลยดอกนี้ขายยาวมากมันอยู่ใต้ใบตอง3 ดอกดอกนี้ใหญ่บ้านโอ้ยยังได้อยู่พ่อได้ปนนั่งพักก่อนได้อยู่โอ้ยบานก็เอาก็ยังแข็งอยู่ยังงามเลยแถวทางเข้าเลย2 ดอก